ถ้าย้อนกลับไปยังปี 1984 นะฮะ เกมที่เป็นเกมไฟติ้งหรือเกมต่อสู้เกมแรกของโลกนี้ก็คือเกม Karate Do วางจำหน่ายเมื่อปี 1984 บนเครื่องอาร์เคดหรือเกมตู้นั่นแหละ โดยการบังคับของมันเนี่ยก็แบ่งออกเป็นการโจมตีแล้วก็ป้องกัน ซึ่งก็ถือว่าเป็นเบสิกของเกมไฟติ้งเลย หลังจากนั้นเกมแนวไฟติ้งก็เริ่มมีการพัฒนามาเรื่อยๆอีกเช่น Street Fighter ภาค 1 ในปี 1987 เกม Street Smart ในปี 1989 จนกระทั่งปี 1991 นะฮะ Capcom ก็ได้ออกเกม Street Fighter ภาค 2 ที่เป็นเกมไฟติ้งที่มีธีมหลักเป็นให้คนเล่นสู้กับคนเล่นด้วยกันได้และปรากฏว่ามันฮิตแบบถล่มทลายมากจนทำให้ Street Fighter 2 เนี่ยเป็นเจ้าตลาดของเกมแนวไฟติ้งในตอนนั้นเลยและในปี 1992 นะฮะ Capcom เนี่ยก็ได้ออกเกม Street Fighter ภาค 2 เวอร์ชันที่ชื่อ Champion Edition ซึ่งเวอร์ชันเนี้ยก็ทำให้แม้จะเล่นกันคนละตู้เกมเนี่ยก็สามารถสู้กันได้เรียกว่านอกจากจะเป็นเจ้าตลาดแล้วยังเป็นเจ้านวัตกรรมด้วยในตอนนั้นและด้วยความโด่งดังของ Street 2 เนี่ยก็เลยทำให้หลายๆบริษัทค่ายเกมรวมถึงตัว Capcom เองก็ผลิตเกมไฟติ้งออกมามากมายหลากหลายมากทั้งมีการอัปเกรดกราฟิกเพิ่มระบบใหม่ๆเข้ามาในเกมต่อสู้ของตัวเองเยอะแยะมากมายจนมาในปี 1993 นะฮะบริษัทเซกาเนี่ยก็ได้ออกเกมไฟติ้งที่มีชื่อว่า Virtual Fighter ซึ่งก็ได้นำคลื่นลูกใหม่มาให้กับเกมไฟติ้งในตอนนั้นเลยนะเพราะนี่เป็นเกมไฟติ้งแบบ3มิติใช้โพลีกอนเกมแรกของโลกและมันก็สร้างความตกใจให้แก่คนเล่นจำนวนมากว่าเฮ้ยภาพยังสวยแต่อย่างไรก็ตามในตอนนั้นนะฮะระบบของเกมไฟติ้ง3มิติที่ออกในช่วงนั้นมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับเกมไฟติ้ง 2D มากนะก็คือยังเป็นแบบเดินด้านข้างไซด์เวย์มาตีกันนั่นแหละจนกระทั่งปี 1996 เนี่ยเซกาก็ได้ออกเกม Virtual Fighter 3 ที่ในเกมเราจะสามารถบังคับตัวละครให้สามารถสเต็ปด้านข้างได้ผมไม่แน่ใจนะว่าในไทยเขาเรียกแบบนี้ว่าอะไรเห็นว่าก็เรียกเกมต่อสู้3มิติเลยใช่ไหมนั่นแหละก็เลยทำให้เกมไฟติ้งแนว 3D เนี่ยเริ่มแยกตัวเองออกมาจากเกมไฟติ้งแนว2มิติแล้วก็เริ่มพัฒนาไปในแนวทางของตัวเองคือ 3D ก็ 3D ไปเลยแบบ Tekken เงี้ย 2D ก็ยัง 2D เช่นเดิมเช่นพวก Street Fighter King of Fighterที่เกิดมาตั้งยาวนะฮะจะสรุปก็คือช่วงยุค 90 จนถึงช่วง 2000 ต้นๆเนี่ยถือว่าเป็นโค้ดพ่อโค้ดแม่ยุคทองของเกมไฟติ้งเลยคือถึงขนาดที่เขาบอกเลยว่าเกมไฟติ้งเนี่ยเข้ามาเปลี่ยนแปลงภูมิประเทศของร้านเกมตู้เพราะตอนนั้นร้านเกมตู้เนี่ยคนเล่นเกมไฟติ้งแบบบานไทยเยอะมากคือถ้าเกิดลองไปถามคนทั่วไปว่าเกมไฟติ้งเป็นยังไงหลายๆคนจะมีภาพในหัวเลยว่าอ๋อเห็นอยู่บ่อยๆที่ร้านตู้เกมไงแต่อย่างไรก็ตามนะฮะถึงจะเริ่มมีการพัฒนาอะไรใหม่ๆมามากแค่ไหนแต่เมื่อเวลาผ่านไปเกมแนวไฟติ้งทั้งหลายก็เริ่มเข้าสู่ช่วงที่จำเจซ้ำซากออกภาคใหม่ๆมาคนก็เฉยๆกันแล้วรวมถึงก็มีเกมแนวใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายจึงทำให้เกมไฟติ้งเริ่มกระแสดรอปลงกว่าแต่ก่อนอีกทั้งในช่วงเวลานี้เช่นกันเนี่ยที่พวกผู้เล่นหรือเหล่าคอมมูนิตี้ที่เล่นเกมไฟติ้งมาอย่างยาวนานก็เริ่มมีสกิลที่แกร่งกล้ามากขึ้นมันก็เลยเหมือนไปสร้าง environment ที่จะทำให้ผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามายากขึ้นด้วยก็ยิ่งทำให้เกมไฟติ้งความนิยมลดลงไปอีกเรียกว่ากระแสจางลงตั้งแต่ตอนนั้นจนเกือบจะถึงปัจจุบันนี้เลยล่ะและนี่แหละนะฮะจึงเป็นที่มาของคำถามว่าแล้วทำไมเกมต่อสู้ถึงกระแสดรอปลงทำไมถึงไม่แมสเท่ายุค 90 หรือแม้แต่เกมแนวอื่นๆที่ออกมาทีหลังเกมมันไม่เป็นมิตรกับผู้เล่นหน้าใหม่จริงๆหรอจากที่ไปไล่ดูความเห็นของผู้คนมากมายนะฮะก็พบว่ามีหลายคนที่ไม่ชอบหรือเกลียดเกมแนวไฟติ้งค่อนข้างเยอะมากซึ่งเหตุผลอย่างแรกเลยก็คือเกมไฟติ้งนั้นมีระบบที่ซับซ้อนมีการกดปุ่มที่ยุ่งยากไม่ทันใจหรือก็คือมีกำแพงที่สูงชันในการเข้าถึงนั่นแหละเกมต่อสู้แต่ละเกมนะฮะแม้ดูเผินๆจะคล้ายๆกันแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีระบบที่แตกต่างกันอยู่จึงทำให้ต้องเรียนรู้กฎของแต่ละเกมนั้นๆในบางเกมเนี่ยนอกจากหมุนคันโยกแล้วบางทีอาจจะมีท่าที่ต้องกดปุ่มหลายๆปุ่มพร้อมกันบางเกมก็มีการใช้เกรดท่าไม้ตายเพื่อใช้ท่าพิเศษนอกเหนือจากแค่การปล่อยท่าธรรมดาแต่บางเกมเนี่ยก็เกมซีรีส์เดียวกันแท้ๆแต่พอออกภาคใหม่ก็มีการเปลี่ยนแปลงระบบอีกด้วยท่าที่เคยกดได้ในภาคเก่าอาจจะกดไม่ได้อีกต่อไปก็กลายเป็นว่าต้องเรียนรู้ใหม่อีกและแน่นอนว่าเกมไฟติ้งทุกเกมเนี่ยสิ่งแรกที่จะเป็นเบสิกในการเล่นก็คือการกดปุ่มป้อนคำสั่งหรือคอมมานด์เพื่อออกท่าโจมตีเพราะถ้าเกิดเราทำไม่ได้แล้วก็เราก็ทำได้แค่ต่อยเตะธรรมดาโดยเฉพาะยิ่งคำสั่งแบบโชริวเคนฮาโดเคนในสตรีทไฟเตอร์เงี้ยที่เป็นวิธีกดที่ผู้เล่นหน้าใหม่นี่เป็นมันไม่ได้ที่จะกดได้ง่ายๆแน่แล้วคือมันก็ไม่มีวิธีลัดด้วยนะจะกดได้คุณก็ต้องหาทางกดให้มันออกมาให้ได้เองก็คือถ้ากดไม่ได้เนี่ยก็แทบไม่มีทางเอาชนะคู่แข่งได้เลยยิ่งไปกว่านั้นมันก็ไม่ได้มีแค่การโจมตีธรรมดาหรือปล่อยท่านะหลายๆเกมต่อสู้เนี่ยก็มีอะไรที่ลึกมากกว่านั้นอีกพวกโปรเกมไฟติ้งนี่เขาบอกเลยนะฮะว่าถ้าจะเล่นเกมไฟติ้งให้เก่งเนี่ยคุณจะต้องรู้ว่าท่าโจมตีธรรมดาของตัวละครคุณเป็นยังไงท่าสเปเชียลมูฟเป็นยังไงต้องรู้ระยะการโจมตีของแต่ละท่าว่ากว้างเท่าไหร่แต่ละท่ามีจุดแข็งจุดอ่อนยังไงรู้จักการโจมตีระดับเบากลางหนักรู้ระยะเวลาหน่วงท่าโจมตีรู้จักการคอนเฟิร์มฮิตจดจำเฟรมการโจมตีที่ได้เปรียบเสียเปรียบควรจดจำอย่างน้อยสัก3คอมโบในการเอาไปต่อสู้เช่นคอมโบหลังกระโดดโจมตีสำเร็จคอมโบหลังศัตรูเปิดช่องให้เราคอมโบตอนศัตรูมึนควรศึกษาท่าโจมตีแบบใช้เกรดเพื่อ
จะได้โจมตีแรงขึ้นบลาบลาบลาแล้วคือสิ่งที่ยากแล้วก็เยอะขนาดเนี้ยมันจะมีสักกี่คนเชียวกันล่ะที่จะเข้าใจแล้วก็ทนสิ่งเหล่านี้ไหวและนี่ไม่ต้องไปพูดถึงช่วงยุคแรกๆเลยนะเกมไฟติ้งสมัยแรกๆนี่แทบไม่บอกอะไรเกี่ยวกับระบบเลยด้วยซ้ำคือท่าเป็นยังไงก็ไม่รู้ใช้ยังไงตอนไหนก็ไม่บอกก็โชคดีที่ตอนหลังๆเนี่ยมีพวกติวตอเรียลคอมมานด์ลิสต์ที่มาช่วยคนเล่นหน้าใหม่ได้บ้างและไม่ใช่แค่การโจมตีนะการป้องกันก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่สำคัญมากเช่นกันถ้าคุณกดป้องกันได้ไม่เหมาะสมคุณก็จะสูญเสีย HP เยอะมากหรือต่อให้กดป้องกันอย่างเดียวเนี่ยคุณก็จะ HP ลดไปเรื่อยๆจนตายในที่สุดแต่จะให้กดป้องกันให้พอดีแล้วก็บุกสวนก็ต้องฝึกฝนถ้ากดไม่ดีก็พังได้เช่นกันอีกทั้งในเกมต่อสู้แต่ละเกมเนี่ยก็จะมีระบบแบ่งความสูงในการโจมตีด้วยแบ่งเป็นบนกลางล่างซึ่งเราก็ต้องป้องกันให้ถูกตามนั้นถ้าเอาแต่หมอบกันล่างอย่างเดียวคุณก็จะโดนโจมตีระดับอื่นเล่นงานได้อยู่ดีถ้ากดกันไม่ถูกเนี่ยก็จะโดนคู่ต่อสู้ที่เก่งกว่าฟูลคอมโบใส่เรียกว่ามันเป็นเกมที่คุณต้องตัดสินใจกดปุ่มให้ถูกภายในเสี้ยววินาทีซึ่งมันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่คุณต้องฝึกฝนเท่านั้นแน่นอนว่าคุณอาจจะฟุกทำนายได้ว่าศัตรูจะโจมตีมาทางไหนแต่ก็ต้องใช้ประสบการณ์อยู่ดีและนี่คือแบบทั่วไปนะถ้าลงลึกไปอีกนี่จะมีทั้งป้องกันการโดนจับทุ่มป้องกันแบบแอนตี้แอร์ศัตรูกระโดดโจมตีมาจะกันยังไงและจะมีทั้งกันแบบกระโดดถอยหลังแบ็กแดชกระโดดแนว horizontal และก็อื่นๆอีกมากมายจึงทำให้คุณต้องรักและก็มีประสบการณ์จริงๆถึงจะเล่นเกมแนวไฟติ้งได้ตลอดรอดฝั่งได้คือโอเคแหละว่ามันก็มีเกมไฟติ้งแนว3มิติที่เข้ามาช่วยลดกำแพงการกดปุ่มยากๆจำท่ายากๆได้อย่างเช่นพวกเทคเคนเงี้ยบัดดี้ลอเงี้ยที่คุณไม่จำเป็นต้องควงปุ่มควงอะไรมากหรอกบางคนกดมั่วๆยังฟุกชนะได้เลยรวมถึงพวกเกมที่กดท่ายากๆเองหลายๆเกมเนี่ยก็มีการปรับแก้ไขเพื่อให้ผู้เล่นหน้าใหม่สามารถเหยียบจับได้ง่ายมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ด้วยคือมีทั้งการทำคอมโบง่ายๆด้วยการกดปุ่มเดียวซ้ำๆรัวๆไปจนถึงทำให้เกมเพลย์เรียบง่ายที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้อีกทั้งเกมใหม่ๆเนี่ยก็มีการปรับทั้งภาพและก็การนำเสนอเช่นเพิ่มโหมดเนื้อเรื่องพร้อมกับมีวิดีโอ CG ยาวๆให้ราวกับดูแอนิเมชันคุณภาพสูงระดับหนึ่งเลยเช่น Guilty Gear ภาคใหม่ๆเงี้ยจึงทำให้ต่อคนที่ไม่ได้สนใจเกมไฟติ้งก็ยังรู้สึกสนุกไปกับสิ่งเหล่านี้ได้ซึ่งมันก็ทำให้ผู้เล่นหน้าใหม่หลายๆคนเข้ามาเล่นเกมไฟติ้งเยอะขึ้นนะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมันก็ไปเจอกำแพงอุปสรรคข้อต่อไปอยู่ดีซึ่งเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่หนักที่สุดเลยที่ทำให้เกมต่อสู้มันไม่แมสซึ่งมันก็คืออุปสรรคกำแพงที่เกิดจากคนเล่นด้วยกันเองเพราะผู้เล่นหน้าใหม่จำนวนมากนะฮะแทบจะไม่มีทางเอาชนะผู้เล่นที่มีประสบการณ์ผู้เล่นขั้นสูงหรือพวกเซียนเกมต่อสู้ได้เลยต่อให้เกมมันจะปรับระบบต่างๆง่ายลงมาขนาดไหนเนี่ยแต่กำแพงที่แบบไปเจอคนเล่นโหดๆเนี่ยก็ไม่มีทางเปลี่ยนแปลงมีหลายคนนะฮะที่เล่นเกมไฟติ้งอาจจะกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนี่แหละซึ่งถ้าเกิดเราเล่นไม่เป็นหรือเล่นไม่เก่งแล้วอีกคนเล่นเป็นเนี่ยแล้วก็นะเราจะไม่มีโอกาสชนะได้เลยแล้วพอแพ้ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยความเครียดก็จะยิ่งสะสมมากขึ้นจนไม่สามารถสนุกกับมันได้แน่นอนว่าถ้าเกิดหากคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบไม่ได้รังเกียจการฝึกฝนเกมอย่างสม่ำเสมอแล้วก็ไม่รู้สึกเครียดที่แพ้บ่อยๆมันก็ยังพอทนไหวแน่นอนเพราะเกมไฟติ้งเนี่ยถ้าเกิดมีความตั้งใจฝึกฝนจริงๆนะฮะก็สามารถเอาชนะคู่แข่งได้อยู่แต่จนแล้วจนรอดเนี่ยยิ่งในสังคมสมัยเนี้ยจะมีคนที่เป็นเหมือนนักบุญที่สามารถสงบสติอารมณ์ตอนแพ้รัวๆได้สักกี่คนกันเชียวคือน้อยคนแหละที่อยากจะมาฝึกฝนและใช้เวลาที่จะเอาชนะกับความพ่ายแพ้นั้นได้แล้วพอชนะเนี่ยก็ไม่ค่อยรู้สึกจะมีประโยชน์อะไรด้วยเพราะกว่าจะชนะได้เนี่ยมันก็เครียดมากเกินไปพอแพ้ก็หงุดหงิดอีกคือราวกับว่าเกมไฟติ้งนั้นอย่างกับเป็นเกมที่สร้างมาให้กับคนที่สามารถทนความเครียดได้ดีแล้วก็มีเวลากับสิ่งหนึ่งได้มากจนมันเริ่มกลายเป็นเกมเฉพาะทางไปลองดูความเห็นของชาวญี่ปุ่นเหล่านี้ก็ได้นะฮะนี่เขาก็บอกว่าสิ่งที่ทำให้เกมไฟติ้งสนุกได้สำหรับหน้าใหม่ก็คือการเล่นออฟไลน์กับเพื่อนที่มีฝีมือใกล้เคียงกันแล้วก็ไม่หัวร้อนง่ายซึ่งก็เป็นเคสที่อาจจะแบบหายากสักหน่อยมันก็คงต้องเป็นแบบอารมณ์เล่นกับกลุ่มเพื่อนหลายๆคนปาร์ตี้อะไรแบบนั้นข้อเสียอย่างหนึ่งของเกมไฟติ้งก็คือมันยากที่จะสนุกกับเพื่อนๆได้เพราะมันหายากมากนะที่แบบจะมีคนที่พอเล่นเกมแล้วแพ้รัวๆแล้วก็สามารถพูดออกมาได้ว่าแม่งโคตรสนุกเลยว่ะแม่งโคตรมันเลยว่ะมันต่างจากพวกเกมโคออปนะที่เล่นด้วยกันก็สามารถสร้างสายสัมพันธ์ได้การที่จะสนุกเพลิดเพลินกับคนอื่นด้วยกันได้นั้นอย่างน้อยสิ่งที่ทำด้วยกันมันต้องมีจุดที่เป็นคอมมอนพอยต์ร่วมกันอยู่นะเกมประเภทอื่นๆที่ต้องดวลกับคนด้วยกันถึงจะแพ้แต่เราก็ยังสามารถเรียนรู้เทคนิคจากศัตรูได้แต่เกมไฟติ้งทำแบบนั้นได้ยากมากแล้วยิ่งถ้าเล่นคนละตัวละครก็ยิ่งแล้วใหญ่เลยและคือสิ่งที่ทำให้รู้สึกแย่ในการเล่นเกมไฟติ้งอีกอย่างหนึ่งนะฮะก็คือเราแพ้แบบการเล่น1 ต่อ 1เพราะการเล่นเกมแล้วแพ้แบบ1 ต่อ 1เนี่ยมันจะปรากฏภาพว่าคุณอ่อนแอกว่าคู่ต่อสู้อย่างเห็นได้ชัดโผล่ขึ้นมาต่อหน้าเราคือมันก็ขึ้นอยู่กับนิสัยของคนนั้นนั่นแหละบางคนพอแพ้บ่อยๆก็หัวร้อนบางคนพอแพ้บ่อยๆก็บอกว่าชอบเล่นเกมต่อสู้นะแต่พอแบบไปเล่นกับคนอื่นแล้วเขาเก่งกว่าเนี่ยก็เอาชนะไม่ได้เลยแล้วก็ยังถูกตีตาหน้าว่าเป็นผู้แพ้คือคนอื่นเขาอาจจะไม่ได้อะไรหรอกนะแต่ตัวเราเองนี่แหละที่แบบรู้สึกเองแบบเต็มเหนียวเลยว่าแพ้คือประมาณว่าเกิดความไม่พอใจในตัวเองนั่นแหละถ้าเล่นไม่เก่งก็โดนด่าแน่ๆคือเกมไฟติ้งมันดูเป็นคอมมูนิตี้ที่ไม่ต้อนรับผู้เล่นหน้าใหม่เลยถึงจะกว้างขวางขนาดไหนแต่ก็ไม่มีที่อยู่ที่อาศัยให้ผู้เล่นหน้าใหม่เลยแล้วพอเล่นแล้วเครียดไม่สนุกแบบนี้นะฮะก็เลิกเล่นหรือหนีไปเล่นอย่างอื่นมันก็คงจะดีกว่าจริงไหมเพราะสำหรับคนส่วนใหญ่แล้ววิดีโอเกมมันก็เอาไว้เพื่อความสนุกคือมันก็มีคนจริงจังแหละแต่สำหรับคน 99% ที่ไม่ได้เล่นเกม
จริงจังเขาก็มีเกมไว้เพื่อผ่อนคลายความเครียดต่อให้เล่นไม่เก่งเลยแต่ถ้าเกิดสามารถเล่นเกมนึงสนุกได้เนี่ยก็ถือว่าทั้งคนและก็เกมนั้นๆบรรลุวัตถุประสงค์ของตัวเองแล้วคือคนส่วนใหญ่ก็แค่อยากสนุกกับเกมนั่นแหละไม่ได้อยากจะเติบโตในเกมที่ต้องเจอความเจ็บปวดในการเล่นและคือพูดแบบนี้มันก็ไม่ได้หมายความว่าเกมอื่นจะมีเกณฑ์หรือกำแพงตอนเริ่มต้นเตี้ยหรือต่ำกว่าเกมต่อสู้หรอกนะฮะเพราะเอาจริงๆทุกเกมเนี่ยมันก็มีกำแพงอยู่เช่นกันถ้าไม่ใช่แนวแคชชวลแต่กับเกมไฟติ้งแล้วกำแพงมันมีหลายลูกเกินไปแถมยังมีองค์ประกอบที่บั่นทอนจิตใจคนเล่นหน้าใหม่เยอะมากจนทำให้ท้ายที่สุดแล้วเกมต่อสู้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่อยู่ตรงข้ามกับคำว่าง่ายแล้วพอเราเริ่มรู้สึกว่าทำไมเราต้องไปบังคับตัวเองให้สนุกกับสิ่งที่ชวนเครียดแบบเนี้ยเราก็ไม่มีแรงดึงดูดที่จะเล่นต่อแล้วก็ไปเล่นเกมแนวอื่นดีกว่ามาริโอคาร์ทเนี้ยเล่นกากๆก็ยังฟุกได้ที่3ที่4ได้หรือเอาจริงๆนะต่อจะให้เป็นคนที่แบบทนแพ้ได้นะพอเล่นเกมต่อสู้ได้เลยมีชนะบ้างอะไรบ้างมันก็จะมีอีกปัญหาหนึ่งก็คือเกิดช่องว่างที่จะพัฒนาต่อไม่ถูกอย่างที่คนนี้บอกว่าผมเนี่ยนะครับเห็นบริดเจ็ตคุงแล้วเนี่ยก็ตกหลุมรักตั้งแต่แรกเห็นเลยผมก็เลยไปซื้อเกม Guilty Gear มาเล่นแล้วพอเล่นไปเนี่ยผมก็คิดขึ้นมาในหัวว่ากูจะเล่นยังไงให้ชนะศัตรูวะคือมันก็มีคลิปสอนหรือคู่มือนะแต่ก็เข้าใจยากชิบหายเลยพอไปเล่นออนไลน์แรงค์แมตช์เนี่ยถ้าเจอคนที่ฝีมือพอๆกันก็มีชนะได้บางครั้งแต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้เก่งขึ้นต้องปรับปรุงตรงไหนก็ไม่รู้แม้ว่าผู้เล่นหน้าใหม่เนี่ยซื้อเกมเหล่านี้เพราะอยากจะลองรู้สึกสนใจตัวละครนะแต่พอเล่นไปสักพักก็ไม่รู้ว่าจะไปยังไงต่อก็จะทำให้การเล่นเกมมันจบลงที่ตรงนั้นแล้วก็ไม่ใช่แค่ฝั่งคนเล่นหน้าใหม่นะฮะที่มีปัญหาแม้แต่คนเล่นเก่งๆคนมีประสบการณ์เองเนี่ยพวกเขาก็ลำบากในการสอนคนที่เล่นเกมต่อสู้ไม่เป็นให้เป็นด้วยเช่นกันนะอย่างที่ผมไปดูมาเนี่ยพวกคนที่เล่นเกมไฟติ้งเก่งๆเขาบอกว่าสิ่งที่ยากในการสอนให้คนเล่นหน้าใหม่เล่นเกมไฟติ้งก็คือคนเล่นหน้าใหม่เนี่ยไม่รู้จังหวะที่จะใช้ในสิ่งที่ฝึกซ้อมมาอย่างหนักในการสู้กับคนจริงๆคือผู้เล่นหน้าใหม่หลายๆคนเนี่ยนะพอดูพวกโปรเล่นบน YouTube แล้วก็มักจะคิดว่าถ้าเราฝึกฝนในโหมดเทรนนิ่งอย่างเดียวก็จะทำให้ไปสู้กับคนจริงๆได้อย่างสบายๆแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะถ้าไม่สามารถเอาสิ่งที่เราฝึกฝนมาอย่างหนักในเทรนนิ่งโหมดมาประยุกต์หรือรู้โอกาสว่าจะต้องใช้ตอนไหนเนี่ยสิ่งที่ฝึกฝนมาก็ไม่ค่อยมีประโยชน์ในการต่อสู้กับคนจริงๆเช่นคุณฝึกคอมโบมาหนักมากแต่ถ้าไม่รู้ว่าโจมตีคอมโบไปตอนศัตรูป้องกันก็จะเกิดช่องว่างให้โดนสวนจนพังได้เพราะคนเล่นจริงๆมันก็ไม่ได้ยืนเฉยๆเหมือนดัมมี่ในโหมดฝึกซ้อมเพราะงั้นสำหรับเกมไฟติ้งนะฮะกำแพงที่มีต่อผู้เล่นใหม่ก็สูงแล้วผู้เล่นที่มีประสบการณ์จะสอนผู้เล่นหน้าใหม่ก็ลำบากเช่นกันหรือถ้าสรุปเลยก็คือต่อให้คนฝึกฝนขนาดไหนแต่สำหรับผู้เล่นหน้าใหม่พอไปเล่นกับพวกโปรก็แพ้อยู่ดีนั่นแหละซึ่งมันก็ต่างกับพวกเกม FPS อย่างเช่น Valorant Apex Legends ที่พวกนี้ต่อให้คนไม่มีฝีมือมากหรือเป็นมือใหม่คุณก็ยังแบบยิงศัตรูที่เก่งกว่าชนะได้หรือไม่ก็ทีมคุณเนี่ยก็มีโอกาสชนะถ้าเกิดคุณอยู่ในทีมที่เก่งซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นอะไรที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยในเกมแนวไฟติ้งจึงทำให้คนที่เล่นเกมแนวไฟติ้งแบบจริงๆจังๆเหลือแต่พวกลุงๆที่เล่นกันมาอย่างยาวนานส่วนหน้าใหม่ๆเนี่ยก็น้อยลงจนแทบไม่มีเลยนี่คนจะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่เกมไฟติ้งไม่ค่อยมีซีรีส์ใหม่ๆมีแต่ซีรีส์เก่าๆที่ยังออกภาคใหม่คงเพราะยังพอมีฐานแฟนเก่าๆที่มีอายุยังเล่นกันอยู่นะแล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งนะฮะที่อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันมีผลที่ทำให้เกมต่อสู้ไม่แมสไหมแต่ส่วนตัวแอบคิดว่ามีนิดหน่อยนะก็คือเกมต่อสู้เนี่ยคอนเทนต์มันน้อยเกินไปสำหรับคนเล่นทั่วไปคือคอนเทนต์เนี่ยมันก็จะวนๆอยู่ที่ระบบของเกมคอมโบการโจมตีการป้องกันท่าไม้ตายหมดต่างๆก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากมายแถมราคาที่จ่ายเนี่ยก็เท่ากับเกมอื่นๆที่ดูมีคอนเทนต์เยอะกว่าจึงทำให้บางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกไม่คุ้มยิ่งยุคนี้มีอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะต่อให้คนสนใจเกมแนวเนี้ยแต่ถ้าเกิดมันยากแล้วก็คอนเทนต์มีแค่นั้นคุณก็จะแค่ไปเปิดดูท่าไม้ตายตัวละครต่างๆตาม YouTube แล้วก็ไปซื้อเกมนั้นก็จบแล้วยิ่งอย่างค่ายแคปคอมเนี่ยที่มีช่วงนึงก็ทำตัวเป็นแคปคอมคือออกอะไรมาAR เนี่ยก็ตัดแบ่งขาย DLC ตลอดจนทำให้แม้แต่แฟนเกมไฟติ้งเองก็ไม่ซื้อรอตัว Complete Edition ที่มี DLC ตัวละครครบๆมาละกันและจากที่พูดมาทั้งหมดนี่นะฮะจึงไม่แปลกเลยที่เกมไฟติ้งเนี่ยมันจะไม่แมสกับผู้เล่นส่วนใหญ่เลยก็เลยทำให้ในช่วงปี 2000 กว่าๆเป็นต้นมาเนี่ยเกมไฟติ้งแทบจะหายไปจากตลาดเกมของคนส่วนใหญ่เลยจนกระทั่งสักปี 2010 เป็นต้นมาเนี่ยแหละที่เหมือนกระแสของเกมไฟติ้งเริ่มฟื้นขึ้นเพราะด้วยการมาของ PSP PS4 หรือ Xbox 360 บวกกับอินเทอร์เน็ตแพร่หลายเนี่ยก็ทำให้การเล่นออนไลน์กับเครื่องคอนโซลที่บ้านสามารถทำให้เล่นเกมได้ทั่วโลกมันก็เลยนำมาสู่การชุบชีวิตเกมแนวไฟติ้งคือทั้งที่กระแสเกมไฟติ้งซาไปหมดแล้วนะแต่ถ้าเกิดเราดูยอดขายของเกมไฟติ้งหลายๆเกมนะฮะเช่น Capcom ออกเกม Street Fighter ภาค 4 ในปี 2008 ขายได้ประมาณ 3.4 ล้านชุดภาค 5 ออกตอนปี 2016 ขายได้ 6.8 ล้านชุด Tekken 7 ก็ขายได้เป็น 10 ล้านชุดรวมถึงเกมอย่าง Grand Blue Fantasy Versus ก็ขายได้ 500,000 กว่าชุดคือถ้าเกิดเทียบกับเกมอื่นๆGrand Blue มันก็ไม่ได้ขายได้เยอะหรอกแต่ถ้าเกิดลองไปดูยอดขายในปีที่ออกจำหน่ายอย่างปี 2020 เนี่ยตอนนั้นเปิดมาก็ขายได้ 80,000 กว่าชุดแล้วก็ถือว่าค่อนข้างเยอะใช้ได้เลยนะมันก็เลยทำให้แบบเริ่มเห็นแนวโน้มได้เหมือนกันว่าความสนใจที่มีต่อเกมแนวไฟติ้งค่อยๆดีขึ้นถึงยอดขายหลายๆเกมที่มันเยอะๆเนี่ยก็เพราะลง PC แล้วก็ลดราคาเซลล์ก็เหอะ
ทีนี้ถ้าเกิดถามว่าทำไมกระแสมันเริ่มดีขึ้นล่ะแน่นอนนะฮะว่าพอเล่นออนไลน์เนี่ยมันก็ทำให้เล่นกับคนได้ทั่วโลกง่ายขึ้นแต่มันก็มีอีกสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงไปด้วยนะฮะก็คือมุมมองของยูเซอร์เปลี่ยนไปพวกเขาเนี่ยไม่ได้ใส่ใจกับสิ่งที่เรียกว่าประเภทของเกมเท่าอดีตเมื่อในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี่นะฮะภาพลักษณ์ของเกมไฟติ้งจากผู้คนจำนวนมากเนี่ยค่อยๆเปลี่ยนจากเกมยากเฉพาะทางไปเป็นหนึ่งในเกมประเภท e-sport ซึ่ง e-sport เนี่ยก็เป็นหนึ่งในรูปแบบความบันเทิงที่สามารถสนุกได้ด้วยการดูไม่จำเป็นต้องลงไปแข่งเองเหมือนดูกีฬาจริงๆนั่นแหละและแน่นอนว่าเกมไฟติ้งเนี่ยมันก็เป็นรูปแบบนี้มาตั้งแต่แรกอยู่แล้วก่อนที่คำว่า e-sport จะได้รับความนิยมด้วยซ้ำเอาจริงๆช่วงปี 2003 ถึง 2012 เนี่ยก็มีการแข่งขันเกมแนวไฟติ้งของญี่ปุ่นที่มีชื่อว่าโทเกคิที่จัดให้ผู้ชมเข้าร่วมชมด้วยนะและตั๋วก็ขายหมดตลอดเลยด้วยก็แสดงว่าเกมแนวเนี้ยคนชื่นชอบการดูมากกว่าเล่นเองมากจนปัจจุบันนี้นะฮะเราก็จะเห็นได้จากงานแข่งที่มีชื่อว่า EVO ที่เป็นงานแข่งเกมไฟติ้งระดับโลกที่มีคนดูทั่วโลกมากมายเพราะงั้นก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเกมไฟติ้งมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรตัวเองมากหรอกแต่สภาพแวดล้อมรอบๆต่างหากที่เปลี่ยนไปจนทำให้มันค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมาจึงทำให้เกมแนวไฟติ้งเนี่ยมันค่อนข้างคือมันก็ไม่ได้ถึงกับพูดได้ว่าได้รับความนิยมหรอกแต่อย่างน้อยเนี่ยถ้าเกิดเทียบกับช่วงที่ร่วงซาลงไปเนี่ยก็ถือว่าฟื้นคืนชีพมามากพอสมควรแล้วล่ะสุดท้ายนี้นะฮะเกมไฟติ้งเกมต่อสู้นั้นน่ะเนเจอร์ของมันเนี่ยค่อนข้างบั่นทอนขวัญกำลังใจผู้เล่นหน้าใหม่เยอะแยะมากมายจึงทำให้มันแมสยากซึ่งถามว่าจะไปเปลี่ยนแปลงอะไรได้ไหมก็คงไม่ได้เพราะคนที่เขาชอบเนี่ยเขาก็ชอบเพราะที่มันเป็นแบบนี้นั่นแหละแล้วมันก็ควรจะเป็นแบบนี้ตลอดไปด้วยดังนั้นถ้าเกิดคุณอยากจะเพลิดเพลินกับเกมแนวนี้จริงๆเนี่ยนะก็ลองเริ่มต้นด้วยการดูแข่งขัน e-sport เกมไฟติ้งก็ได้นะฮะอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่จะทำให้คุณชอบเกมแนวไฟติ้งได้เช่นกันนะแต่ถ้าเกิดไม่ชอบเนี่ยก็ไม่เป็นไร